หลายคนคงจะคิดว่าน้ำมันน่าจะเดือดที่100องศาซึ่งนั่นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าหากว่าแรงดันบรรยากาศปกติแต่คุณรู้ไหมว่าน้ำมันสามารถเดือดที่ประมาณ70องศาเซลเซียสได้ถ้าหากว่ามันอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมและจุดเดือดของน้ำมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับความดันบรรยากาศรอบข้างยกตัวอย่างเช่นสถานที่ที่มีแรงดันบรรยากาศต่ำเช่นบนที่สูงอย่างเช่นบนยอดเขาเอเวอเรสต์ความดันบรรยากาศของมันจะต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากอันเนื่องมาจากมีชั้นบรรยากาศที่บางและมีก๊าซที่น้อยกว่าซึ่งปกติเราจะคุ้นเคยกันว่าน้ำน่าจะเดือดที่ประมาณ100องศาแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ตรงนั้นน้ำมันอาจจะเดือดอยู่ที่ประมาณ70-75องศาเซลเซียสก็เป็นไปได้หรือไม่ใต้ทะเลลึกณบริเวณใต้ทะเลลึกความดันของน้ำจะมีค่าที่สูงมากเพราะว่ามีน้ำหนักกดทับจำนวนมหาศาลมันอาจจะส่งผลให้จุดเดือดของน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นน้ำในระดับความลึกประมาณหลายพันเมตรมันอาจจะต้องใช้อุณหภูมิมากกว่า300องศาเซลเซียสน้ำถึงจะเดือดได้และจุดเดือดของน้ำที่อยู่ใต้ทะเลลึกมันจะสูงกว่าปกติอย่างมากอันเนื่องมาจากความดันที่เพิ่มขึ้นตามระดับความลึกของมหาสมุทรถ้าหากว่าบนพื้นผิวโลกที่มีความดันบรรยากาศปกติอยู่ที่ประมาณ1บรรยากาศน้ำมันจะเดือดอยู่ที่ประมาณ100องศาแต่ถ้าหากว่าน้ำที่มันอยู่ใต้ทะเลลึกความดันมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ1บรรยากาศทุกๆความลึกประมาณ10เมตรและเมื่อความดันของน้ำมันได้เพิ่มสูงขึ้นจุดเดือดของน้ำมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยยกตัวอย่างเช่นน้ำในระดับความลึกประมาณ 1,000 เมตรจุดเดือดของมันจะอยู่ที่ประมาณ311องศาเซลเซียสน้ำในระดับความลึกประมาณ 3,000 เมตรจุดเดือดของมันจะอยู่ที่ประมาณ407องศาเซลเซียสส่วนน้ำในระดับความลึกประมาณ 5,000 เมตรจุดเดือดของมันจะอยู่ที่ประมาณ464องศาเซลเซียสร่องลึกมาเรนาหรือประมาณ 10,000 เมตรจุดเดือดของน้ำที่อยู่บริเวณนั้นจะอยู่ที่ประมาณ512องศาเซลเซียสถึงแม้จะพูดอย่างนั้นแต่จากข้อมูลที่มีอยู่มันยังไม่มีการทดลองโดยตรงเกี่ยวกับการวัดจุดเดือดของน้ำในสภาวะใต้ทะเลลึกอันเนื่องมาจากสภาวะที่รุนแรงและความยากลำบากในการดำเนินการทดลองแต่ว่าเราเองก็ได้ศึกษาปล่องน้ำพุร้อนที่อยู่ใต้ทะเลลึกซึ่งพบว่าน้ำที่ถูกปล่อยออกมามันมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ350องศาเซลเซียสและถึงแม้ว่าน้ำที่มีอุณหภูมิสูงถึงขนาดนั้นแต่เนื่องมาจากแรงกดดันที่สูงในบริเวณดังกล่าวน้ำมันจึงยังไม่ถึงจุดเดือดและยังคงอยู่ในสถานะของเหลวและข้อมูลเกี่ยวกับจุดเดือดของน้ำที่อยู่ในสภาวะใต้ทะเลลึกส่วนใหญ่มันมาจากการคำนวณทางทฤษฎีและการสังเกตการทางอ้อมเอาล่ะเราพอจะเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆแล้วว่าถ้าหากว่าแรงดันต่ำจุดเดือดของน้ำก็จะต่ำและยิ่งแรงดันสูงจุดเดือดของน้ำก็จะสูงตามไปด้วยและต่อไปนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่าแรงดันมันมีผลต่อจุดเดือดของน้ำในระดับโมเลกุลยังไงน้ำมันจะเดือดก็ต่อเมื่อโมเลกุลของน้ำมีพลังงานมากพอที่จะเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลได้และหลังจากนั้นมันก็จะหลุดกลายเป็นไอซึ่งโดยทั่วไปจุดเดือดของน้ำจะอยู่ที่ประมาณ100องศาเซลเซียสที่แรงดัน1บรรยากาศเพราะว่าอุณหภูมินี้โมเลกุลของน้ำจะมีพลังงานมากเพียงพอที่จะให้แรงดันไอเท่ากับแรงดันบรรยากาศซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าแรงดันมันลดลงโมเลกุลของน้ำมันก็สามารถหลุดออกกลายเป็นไอได้ง่ายขึ้นส่งผลให้น้ำมันสามารถเดือดได้ในอุณหภูมิที่ต่ำลงยกตัวอย่างเช่นบนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่มันมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 8,848 เมตรแรงดันอากาศจะต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากโมเลกุลของน้ำต้องการพลังงานน้อยลงเพื่อที่มันจะกลายเป็นไอเพราะว่าแรงดันอากาศที่กดทับบนพื้นผิวน้อยลงทำให้น้ำสามารถเดือดได้ในอุณหภูมิที่ประมาณ70องศาเซลเซียสและถ้าหากว่าแรงดันมันเพิ่มขึ้นอย่างเช่นใต้ทะเลลึกเช่นร่องลึกมาเรนาที่มีความลึกอยู่ที่ประมาณ 10,000 เมตรแรงดันน้ำมันอาจจะพุ่งไปสูงถึงประมาณ 1,000 บรรยากาศซึ่งมันหมายความว่ามันมีความดันประมาณ 1,000 เท่าของความดันที่อยู่บนพื้นผิวโลกโมเลกุลของน้ำไม่ได้ถูกกดทับไว้แน่นทำให้มันต้องใช้พลังงานอย่างมากเพื่อให้โมเลกุลสามารถแยกตัวกลายเป็นไอและมันอาจจะต้องใช้ความร้อนมากกว่า500องศาขึ้นไปน้ำณบริเวณนั้นมันถึงสามารถที่จะเดือดได้และจุดเดือดของน้ำที่อุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสูงมันแตกต่างกันยังไงมันจะมีผลยังไงต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่า
ยกตัวอย่างเช่นบนยอดเขาเอเวอเรสต์เรารู้กันอยู่แล้วว่าจุดเดือดของน้ำมันอยู่ที่ประมาณ70องศาเซลเซียสและส่วนการที่เราจะสามารถต้มไข่ให้มันสุกได้มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่โปรตีนในไข่แข็งตัวซึ่งเราจะแบ่งไข่ออกเป็น2ส่วนหลักๆได้แก่ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงไข่ขาวมันจะเริ่มสุกที่อุณหภูมิประมาณ 63-65 องศาเซลเซียสไข่ขาวมันจะเริ่มแข็งตัวแต่ว่ามันยังคงจะเป็นเจลลี่ไข่ขาวจะเริ่มแข็งตัวเต็มที่เมื่ออุณหภูมิประมาณ 70-80 องศาเซลเซียสส่วนไข่แดงเมื่ออุณหภูมิประมาณ 65-70 องศาเซลเซียสไข่แดงมันจะเริ่มข้นขึ้นและไข่แดงมันจะเริ่มแข็งตัวเต็มที่เมื่ออุณหภูมิประมาณ 70-75 องศาเซลเซียสแต่ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 80 องศาเซลเซียสไข่แดงมันจะแข็งแล้วก็แห้งมากขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเราต้มไข่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่น้ำมันสามารถเดือดที่อุณหภูมิประมาณ 70 องศาเซลเซียสผลที่ได้ก็คือไข่ขาวมันจะเริ่มแข็งตัวที่อุณหภูมิประมาณ 63 องศาเซลเซียสมันอาจจะเซตตัวได้แต่ว่ามันก็ยังคงจะนิ่มอยู่ส่วนไข่แดงมันต้องการอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 70-75 องศาเซลเซียสเพื่อที่มันจะสามารถแข็งตัวเต็มที่แต่ทว่าน้ำมันดันเดือดที่ 70 องศาเซลเซียสไข่แดงที่เราต้มอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์มันอาจจะยังไม่สุกเต็มที่เราอาจจะได้เป็นไข่ยางมะตูมและถ้าหากว่าเราอยากจะกินไข่แบบต้มสุกจริงๆเราใช้เวลานานขึ้นมันจะช่วยได้หรือเปล่าและคำตอบก็คือไม่ถึงแม้ว่าเราจะต้มไข่นานขึ้นประมาณ 20-30 นาทีไข่เองมันก็อาจจะสุกไม่เต็มที่เพราะอุณหภูมิมันมีไม่เพียงพอที่จะทำให้โปรตีนในไข่แข็งตัวได้สนิท